วัสดีครับผมนายสรายุทธนวงศารหัสนักศึกษา054นักศึกษาชั้นปีที่3/2คณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตมหาสารคามวันนี้จะมานำเสนอสัญญาณมือของผู้ตัดสินกีฬาแฮนด์บอลสัญญาณมือที่1นั่นก็คือการเข้าเล่นในเขตประตูมีเพียงผู้รักษาประตูเท่านั้นที่จะอนุญาตให้เข้าไปเล่นได้สัญญาณมือที่2นั่นก็คือสัญญาณการเลี้ยงลูกผิดกติกากรณีที่นักกีฬาสัมผัสลูกบอลมากกว่า1ครั้งสัญญาณมือที่3นั่นก็คือสัญญาณมือการก้าวเกินกำหนดหรือการถือบอลเกิน3วินาทีตามกติกาการแข่งขันกีฬาแฮนด์บอลแล้วนั้นและนักกีฬาจะสามารถก้าวได้ไม่เกิน3ก้าวครอบครองบอลได้ไม่เกิน3วินาทีเท่านั้นเองสัญญาณที่4คือสัญญาณการกอดกระแทกหรือการชนนั่นเองไม่อนุญาตให้กระทำที่ก่อให้เกิดอันตรายต่อฝ่ายตรงข้ามขณะที่เข้าปะทะอาจจะถูกตัดสิทธิ์จากการแข่งขันอย่างเช่นการพักโทษ2นาทีการกระทำตัวอย่างเช่นการปะทะจากด้านหลังหรือการตีการชนการผลักการกระชากหรือว่าจุดแขนของฝ่ายตรงข้ามที่เขากำลังจะยิงประตูหรือเขากำลังจะส่งลูกเป็นต้นสัญญาณมือที่5นั่นก็คือสัญญาณการตีไม่อนุญาตให้นักกีฬาดึงหรือตีลูกบอลที่อยู่ในมือของฝ่ายตรงข้าม